อาตมาเนี่ยไม่ได้มุ่งให้แต่งหนังสือเราให้เอาหนังสือเข้าในตู้ดีกว่าหนังสือน่ะเก็บเข้าในตู้เลยไม่ต้องเอามาอ่านเลยอ่านจิตเจ้าของนี่แหละแต่คนไม่ค่อยจะฟังคนอยากจะอ่านคนอยากจะแต่งนักแต่งนักเขียนก็อยากจะแต่งอาตมาเนี่ยอาจารย์อาตมาอยากจะมุ่งเอาหนังสือเนี่ยมันในตู้เลยปิดนี่ดีใส่กุญแจเลยไม่ต้องอ่านเนี่ยก็ได้นั่นแหละดีมากแต่คนมันอยากจะรู้อยากจะเห็นอยากจะเขียนมันเป็นกับคนที่เขียนหนังสือแต่งหนังสืออาตมาไม่ต้องการหนังสือเนี่ยไม่รู้กี่ปีมันไม่ได้อ่านหนังสือนี่พอเห็นว่าธรรมะมาอยู่ในหนังสือหรอกแต่ไอ้คำที่ชี้ทางมาอยู่ในหนังสือคนอยากจะรู้เร็วเห็นเดียวก็อ่านหนังสือให้มันรู้ขึ้นบางคนก็ลืมรู้ใจเจ้าของใช่ไหมไปรู้ในหนังสือก็ไปรู้ทำในหนังสือก็เลยพูดในหนังสือเรื่อยๆไปกิเลสเต็มอยู่ในนี่ไม่รู้เรื่องถ้ามันได้คิดอย่างนั้นนี่ว่าอันนั้นเป็นกับคนที่เขียนหนังสือจิตแตกจะมุ่งเองครับเราไม่ต้องการอย่างนั้นหรอกแต่เขาไม่หยุดของเขานั่นท่านต้องเห็นแก่กับถูกแต่ว่ามันจะไม่มีหนังสืออยู่ในตู้คนอยากอ่านก็ไม่ได้อ่านความจริงก็เป็นอย่างนี้ครั้งแรกพระพุทธเจ้ามาเนี่ยอ่านในคัมภีร์หรอกเป็นนั่งดับตาเกิดไว้ยังไงตรงนั้นนะเทศคนก็เขียนหนังสือทุกเล่มบางทีคนเอาไปอ่านไปบอกว่าอันนี้หนังสือนั่นนี่อ่านก็ให้รู้ว่าอันนี้ไม่เป็นตัวหนังสือนั่นไม่ใช่เป็นธรรมะธรรมะมันเป็นอย่างอื่นอันนี้เป็นหนังสือที่บอกธรรมะไม่อยู่นี่นะยังที่ไหนไม่รู้อยู่ที่ข้อปฏิบัติพ้นขึ้นมาเองดังมุมอย่างนั้นไอ้ความเป็นจริงเราชอบที่สุดก็คือเราจะบอกเอาเข้าไปในตู้ด้วยนะปิดกุญแจดีๆนั่งเอาตำรานี่อ่านธรรมชาติมันออกมามันเป็นยังไงรสของโกรธมันเกิดมาเรารู้จักรสของโลภเกิดมารู้จักรสความหลงเกิดมารู้จักอ่านหนังสือแต่ก็โลภโกรธหลงไปดูแต่ชื่อมันตัวเราหลงอยู่ก็ไม่รู้ตัวเราโกรธอยู่ก็เอาไม่ได้หนังสือมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเรื่องของคนที่จะแต่งอย่างนั้นนะไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคิดเหมือนกัน First thing he said was that what's in the books may be correct, but very easy to get confused and lost with it. So he advises people to put the books in the bookcase and just follow Buddha's example. Because Buddha didn't learn from books, and that you can read all about things in books and think you know it, but still you're not seeing it inside yourself. Like the books are talking about truth or about Dharma. They're not Dharma itself. They're not truth itself. They're just talking about it. To read about desire and anger and all of that in a book is one thing. To see the letters there and then to experience it and know the flavor of it for yourself is quite a different thing. So he says, open up the textbook that's within you and read that. The Buddha expanded the Dharma from his heart, from his own experience. As he expounded that, people came along and wrote it down. อยู่ได้เดินไปทางถนนก็อยู่ได้นั่งรถก็ยังอยู่ได้ยังปฏิบัติได้นี่นะจะไปกลัวมันทำไมนะเมื่อเรามีลมหายใจอยู่เราก็รู้สึกปฏิบัติอันไหนดีก็ปฏิบัติอันไหนไม่ชอบเราก็ละไปเรื่อยๆไปเท่านั้นนะไม่ใช่ว่าจำเป็นการปฏิบัตินั่งดับตาอย่างเดียวหรอกกิเลสมันจะมาถึงเมื่อเราดับตาเหรอลืมตากิเลสมันจะไม่มาเหรอนี่เราให้เข้าใจเรื่องปฏิบัติก่อน She asked Venerable Ajahn what she should do after she leaves the retreat, how to conduct her life, how to continue with the practice in her daily life in regards to sitting, in regards to just daily life in general. And he said and if it was important, the importance of maintaining a relationship or an awareness of one's teacher. And he said to just continue on with your practice. He says wherever you go, of course you're breathing, and you have the opportunity to practice, and not to understand that practice is just sitting with your eyes closed and watching your breath flow in and out. He said, and not just when you close your eyes, it's not the only time that your defilements come to bother you, but they come to bother you with your eyes open as well. So that you have to be constant, always be aware and learn the things which are right, and for yourself, and then to perform those things, to build on those things,
and the things which are wrong, that to relinquish and give those things up and continue on in this way. And with reflection of one's teacher, and he said that one's teacher is wherever you go, and the experiences that you're having, to learn to use all of these things as a teacher, and to take the guidance and direction that you received from your teacher and from a retreat, but then to take that and to apply it continuously, constantly in your daily life. ถ้าตัดสินมันก็ปล่อยมันเท่านั้นแหละต้องให้รู้จักบางทีมันทำไมมันถึงโศกนั้นมันเป็นเราไหมโศกแล้วมันเป็นอะไรมันเป็นควรที่ติดตามมันไหมการมันโศกมันสบายไหมถ้าอยู่กับเรามันดีไหมเราโศกเพราะอะไรโศกเพราะไอ้คนนี้ตายแล้วมันโศกเราจะให้มันตายไหมเขาอยากจะตายไหมเราอยากให้มันตายไหมนี่มันก็ตายเองมันเท่านั้นแหละถ้าเราไปโศกเราก็โง่เท่านั้นไปโศกกับอะไรล่ะถ้านี่เห็นเช่นนี้มันก็เลิกเท่านั้นแหละถึงพิจารณามันดูชัดเจนนี่เป็นวิปัสสนาจ้ะก็เป็นเรื่องธรรมดาของมันอย่างนั้นนี่แต่ในการปฏิบัติอย่างนั้นก็ยังไม่แน่ใจว่ามันเป็นการหนีจากอารมณ์เฉยๆหรือเป็นการปล่อยวางที่แท้จริงเดี๋ยวก็ดูจิตของเราที่มันคืนมาไหมฆ่ามันตายแน่นอนหรือยังไม่ตายถ้ามันไม่ตายก็คืนมาอีกแน่ถ้ามันตายเราก็รู้เท่าทีทุกวันที่มันเกิดมาพุ่งกันระงับเรื่อยอย่างไฟแล้วนี่รุ่นไฟเห็นไหมมันมีทั้งไฟมีทั้งควันไฟมีทั้งความร้อนถ้าเราเอารุ่นไฟออกมาเนี่ยมันมีไฟอยู่นะก่อนมันจะดับนะเปลวไฟมันดับไปก่อนนี่ต่อไปนั่นมันก็ยังมีควันอยู่นะควันไฟมีอยู่มันยังอยู่นั่นน่ะควันหมดแล้วความอบอุ่นยังมีอยู่นะอย่าไปไว้ใจมันนั่นน่ะมันจะเกิดเป็นไฟขึ้นได้นะนี่เรารู้จักนี่นะถ้าหากว่าไอ้ไฟเปลวไฟก็หมดไปแล้วไอ้ควันไฟก็ไม่มีแล้วความร้อนก็ไม่มีแล้วไม่ต้องไปถามใครแล้วถามตัวเองก็รู้จักเลยให้เอารุ่นไฟไปดูรุ่นไฟก็ได้จับรุ่นไฟมันดูคืออย่างรุ่นไฟมันดับอย่างไรไฟเหลืออยู่อย่างไรไฟเป็นยังไงควันเป็นยังไงความร้อนเป็นยังไงไฟเป็นยังไงให้มันรู้จักถ้ารู้จักที่นั้นก็ไม่ต้องถามใครหรอกอันนั้นมันบอกเองเลย He answered the first. He said to know the person that you're dealing with, whether it's appropriate to open that up to them or not. If it's the wrong person, and you tell them that you're angry with them, they may get angry at you. He said, like, you may think it's a cat, it's actually a tiger that you're dealing with. And for the second, or the first part, the first question that he asked, I guess we didn't express it clearly, and he just said it's a matter of, when you have sorrow or something, just looking at it and seeing, where it came from. If, you're attached to somebody or something that you lose, and, it just don't follow your wishes and your desires, and you're foolish to get sad over it. And then explain a little better about, the distinction between letting go and just suppressing or running away from it, avoiding it. And he said the only way to know is to look into your mind and see, just what has happened there, and whether you've really killed it and it's dead and done with, or whether it comes back. And talking about fire, when you put out a fire, put out the flame, then it still smolders and you've got smoke, and even after the smoke is gone, you still got the embers there, something that's still hot, and you can still get burned by it. So you have to keep on checking into it. And what I would add is that it's not, strong things like strong emotions like this. You don't generally let go of them in one sitting or one experience, but you just keep on coming back to them over and over again, and your mindfulness gets a little bit better as time goes by, and gradually let go a little more each time. He was talking about this last night, the simile of the fire. He said once the flames have gone down, and it's smoldering and smoking, he says you still have to be very careful, because it's very easy for the fire to get started again. So
But once the fire's out and it quits smoking and there's just the heat remaining, he says you can ease off a little bit, but you still have to be careful. Of course, until it's completely out, it's completely eradicated and extinguished. หลวงพ่อสอนเรื่องเราต้องรู้จักจิตใจที่เยือกเย็นและก็จิตใจที่เดือดร้อนเขาก็อยากทราบว่าใจที่ร้อนก็คืออะไรใจที่เย็นก็คืออะไรนะครับรู้จักมันร้อนไหมเคยร้อนไหม Do you know what hot is? What heat is? Have you ever been hot? แล้วเขาเคยเย็นไหม About coolness, have you ever been cool? เนี่ยมันร้อนอยู่ที่ตรงไหนเย็นอยู่ที่ตรงไหน Where is the heat and where is the coolness? ตรงนั้นแหละที่มันร้อนมันเย็น That's right there. That's where it's cool and that's where it's hot. ที่เราไปยึดมันก็ร้อนถ้าเราปล่อยมันก็ไม่มีอาการอะไร So when we attach or when we grasp and cling, he says that's heat. And when we let the things go, then of course it goes away and then that's cool. ที่ไปเกี่ยวข้องกับอารมณ์ที่ปราศจากปัญญาเนี่ยมันร้อนขึ้นที่ไปเกี่ยวข้องกับอารมณ์ที่ประกอบไปด้วยปัญญาเนี่ยมันก็เย็นลงนะมันรู้แล้วมันหลงมันรู้แล้วมันหลงแต่ความรู้ความหลงไม่ใช่เท่านี้นะยังอีกนะยังอีกมันอยู่ข้างล่างเยอะต้องนั่งค้นต้องนั่งพิจารณาไม่ใช่ว่าอารมณ์นี่ฉันฟังแล้วไม่โกรธคือมันไม่รุนแรงถ้ามันไม่ชอบใจเราจริงๆมันก็โกรธขึ้นมาอีกอย่าเพิ่งเข้าใจว่ามันบทง่ายๆทำเรื่อยไปพยายามทำเรื่อยไปความสงสัยทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่มันจะไปหมดกับรู้จักกับคนอื่นเดี๋ยวถามแล้วมันหมดสงสัยมันต้องรู้ด้วยตัวเองมันจึงหมดสงสัยถ้าเราถามคนอื่นอย่างเงี้ยไม่หมดสงสัยไม่หมดเมื่อเราไปปฏิบัติเข้าไปรู้เองเห็นเองนั่นหมดอย่างที่นี่นะถ้าเราอยู่เมืองไทยเขาบอกว่าไอ้ที่เนี่ยแจ็คเขาอยู่อย่างเนี้ยเราก็รู้จักเหมือนกันแต่มันไม่ชัดใครไปอีกเราก็ถามไอ้แจ็คเขาอยู่ยังไงก็ถามอีกเลยไป100 คนแล้วก็ถาม100 คนบัดนี้เรามาเห็นเองเนี่ยปากระโดนไม่ถามใครแล้ววันหลังว่าที่แจ็คเขาอยู่ยังไงที่ปฏิบัติเขาอยู่ยังไงปัญหาหมดแล้วนี่มันการเพราะเราเห็นในตนเองปัญหามันก็หมดไปอย่างนี้ So he's saying that dealing with our moods, our mental conditions, he says when we deal with them with ignorance, he says, and that's the heat, that's the fire, and we don't know. But when we deal with them with wisdom and we see them clearly, he says that's of course coolness, that we know how to deal with them, how to let them go. But he went on to say that that's not enough, that's still not complete, still not the end. And to be very careful about this, that things will continue to come and we have to continue to practice to investigate. So for example, maybe we're angry, but we know anger and we see it and we don't let it, we deal with wisdom because it's a very, say, mild anger. And so we think, we're kind of on top of that or we've overcome that. But when a very strong anger uses the word, a very violent anger comes up with us and it just throws us off again and we're not, again back having got caught and lost in it again. So we have to continuously look and deal with these things and not to, he's saying is not to get, overconfident or get complacent and think that we've gained or got anywhere, but to continuously be on top of situations and continue to work with ourselves. And then he goes on to talk about doubts and asking questions about everybody. He said everybody that comes and things always has questions and they have doubts and things they want to ask. And he said, it's not that you're going to be able to ask all of your questions and find all the answers and solve everything. He says there's no end to that, continuously to ask and try to get answers. He said that of course you have to turn it back in onto yourself eventually and to look within yourself and to answer these things for yourself. So he said it's like him and myself coming here, that many people have been to Thailand, have been to Wat Pah Pong, have been to Bung Wai where I stay and have come and told us about
Barry about the meditation society here and about Jack and Jacqueline and all the people here. And, we hear about it, but we've never really seen it. And now we've come for ourselves. We both have seen it and experienced it for ourselves. There's no need to listen to anybody or to hear anybody say anything more about it, that we know for ourselves what it is and where it's at and what it looks like, and the whole experience of the center here. And so he uses this as a simile to turn this back in on ourselves, investigate, and learn to deal with our own doubts and problems. ไม่มีใครไปที่ไหนหรอกจะเข้าใจว่าใครไปที่ไหนล่ะ Something comes back. Awareness comes back. Says nobody's gone anywhere, so don't understand there's anybody to bring back. ใครจะไปที่ไหนเราก็นั่งอยู่นี่จะไปดึงใครมาไว้ Nobody was away with those other nobody was away with those other impressions either. เราเข้าใจไปอย่างนั้นเนาะจะไปดึงใครมาอย่างเราจะไปไทยแลนด์เนี่ยก็ไปซื้อเครื่องบินไปเท่านั้นแหละจะไปเอามันมายังไงรู้ขึ้นที่นี่มันก็อยู่ที่นี่แหละพลิกข้างนี้ขึ้นก็อยู่ที่นี่แหละหน้ามืออยู่ที่ไหนหลังมืออยู่ตรงไหนหน้ามืออยู่ตรงนี้หลังมือหายไปแล้วจะไปหาที่ไหนล่ะจะไปหาโน่นหรือเปล่าไม่ใช่พลิกตรงนี้อยู่นี่แหละเท่านี้จะไปดึงมันมาจากที่ไหนหน้ามือหลังมือมันทับอยู่อย่างนี้เราก็จะมันไปโน่นเดี๋ยวไปดึงมันมาก็เหนื่อยแย่เดี๋ยวมันได้ไปที่ไหนเนาะฉะนั้นจึงจะให้นั่งเฉยๆให้รู้อยู่ตรงเนี้ยจะวิ่งไปตรงไหนเล่าจะไปไหนจะไปแคลิฟอร์เนียนู่นเด้อมันไม่ไปที่ไหนหรอกอยู่นี้แหละเดี๋ยวพลิกตรงนี้ทำความรู้สึกให้มีมาเมื่อขึ้นตรงนี้ทำความรู้สึกขึ้นมันก็อยู่ตรงนี้มันไม่ไปที่ไหนนะเราเข้าใจว่ามันไปโน่นไม่ไปYour mind doesn't really go anywhere when you're sitting in it. It seems to wander away. Where does it go? You're just sitting here. What can you bring back if it hasn't gone anywhere? And it's like looking at the palm of your hand and wondering where the back of your hand is gone. The back of your hand? It was there all the time. I asked if that means that you should just sit and space out. You should sit and just become aware of the whole thing, of just what's going on. Just be aware and not be concerned. But whether I think it's too fast or too slow. เรื่องมันการปฏิบัติการท่านรู้จิตมันจะช้าหรือจะเร็วก็ไม่ต้องยุ่งกับมันใช่ไหมไม่ต้องยุ่งคิดใช่จะไปจัดแจงไว้อย่าไปรีบมันอย่าไปเร่งมันสิใครจะไปเร่งมันล่ะเราจะเร่งเราได้ไหมเราไม่ต้องเร่งมันแต่ดูมันเท่านั้นแหละเรารู้มันรักษาลักษณะมันเป็นอะไรยังไงจนรู้เรื่องของมันลักษณะของมันเท่านั้นแหละไปเร่งกับจะรู้ได้เลยยิ่งเกิดไฟใหญ่แล้วนี่ของไม่เร่งของเกิดที่ในที่สงบไม่ใช่เกิดในที่วุ่นวาย To be aware of the whole process, the whole scene that goes on there, that it's not something that you can hurry or push or do with heat and excitement. If you try it, then you just set yourself on fire. Like he said that enlightenment and wisdom is something that's cool. It's not something hot because มันไม่มีช้ามีเร็วแล้วที่ช้าเร็วเราไปสมมุติเอามันไม่ช้าไม่เร็วแล้วไม่มีช้าเร็วมันเป็นตามสัญญาของเราเฉยๆความช้าเร็วไม่มีเราไปคิดว่ามันช้าเนี่ยเราทุกข์ใจว่ามันเร็วไปก็เลยทุกข์ใจมันไม่มีช้ามีเร็วแล้วอย่าไปหมายมันให้รู้อย่างนั้น Neither fast nor slow. That's only convention, a label that we create in our mind for ourselves. And if we think it's too slow, of course we cause ourselves to suffer. And if we want to speed it up, we cause ourselves to suffer. And these are just more conventions that we're creating, and it will just happen. It will neither be fast nor will it be slow. สิ่งทั้งหลายนั้นเนี่ยของไม่จริงไม่จังทั้งนั้นจะไปเอาจริงเอาจังกับมันได้ไหมล่ะไปเอาจริงเอาจังกับมันให้มันเป็นอย่างนั้นมันไม่เป็นนักกระทบกันของที่มันไม่จริงไม่จังอย่าไปเอาจริงเอาจังกับมันที่เรารู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นนั่นนะคือความทำจริงคือความทำจริงกับมัน
แต่ไปมุ่งกับมันมากเกินไปจะไปคลุมตัวมันเนี่ยแต่เอาจริงกับมันของไม่จริงไม่จังไม่ได้มันก็พลิกไปเปลี่ยนมาพลิกไปเปลี่ยนมานั้นถ้าเราเห็นว่าเอาจริงเอาจังก็ของที่ไม่จริงไม่จังเลยมันเปลี่ยนไปลักษณะนี้มันก็เป็นอยู่ของมันอย่างนั้นเวทนานี่ก็สักว่าเวทนาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขานี่มันเวทนาจะเกิดแล้วก็ดับไปสู้มันถึงที่สุดเท่านั้นนะจบเรื่องนะ He said that this is the truth, this is the way it really is, not to understand that he's joking about it, that you really have to look and see that that's its nature, that's how it's happening. And when, in regards to our practice, that all of these things that are in the constant state of change, in the realm of change, that we take them to be real, we take them seriously, we take them to be truth. And of course we grasp and cling to them, and therefore we cause ourselves to suffer, and we're not understanding what in fact is really truth. And the truth is that they're changing. It's just to sit there and to look. And he says they arise and they have to pass away. To really look and to penetrate right into that there's nowhere else to go, nowhere else to deal with it, but right there to see the true nature of those things. Not the true nature that they're ours and that we want to cling and grasp, but the true nature that they've come and that they're going to go. ไม่ใช่ความทัศรู้ของหลวงพ่อเป็นยังไงนะครับไม่ยากแล้วกัดรู้ถ้ากล้วยเข้ามาเข้าในปากนี่ก็รู้กัดรู้ว่าอันนี้มันหวานเท่านั้นก็รู้จักแล้วกัดรู้อย่างอื่นก็รู้อย่างนี้นะรู้อย่างรสกล้วยนั่นเองนะเอากล้วยเข้ามาในปากมีความหวานถึงรู้แล้วมีกัดรู้ธรรมะก็อย่างนั้นไม่ยากไม่ง่ายให้มันรู้ตรงนั้นเท่านั้นแล้วมันก็รู้นะมันไม่มากหรอกมันไม่มากให้มันรู้อัตรู้นี่ก็ต้องเทียบกันอย่างนั้นนะเทียบกันอย่างนั้นมันก็อย่างเดียวกันนั่นนะมันเทียบอย่างนั้นไอ้ความรู้กัตรู้คือเมื่อกัตรู้ตามความจริงนั้นก็หายทุกข์มันก็สบายความสงสัยอย่างนี้ก็ไม่มีในใจของเราไม่ต้องถามใครแล้วง่ายสบายหมดปัญหาแล้วตอนนั้นเนี่ยนะยังเราฉันกล้วยรู้รสหวานหมดแล้วไม่ต้องถามใครแล้วหวานก็หวานเท่านี้เปรี้ยวก็เปรี้ยวเท่านี้แต่ไม่มีอะไรจะถามอีกแล้วมันจะกินกล้วยต่อไปให้มันอิ่มเท่านั้นพอระงับเหตุทั้งหมดรู้ชั้นที่หนึ่งที่สองที่สามหลายชั้นขึ้นไปหลายยังหลายรู้อย่างที่สุดแล้วก็เรียกว่าไม่มีเรื่องไม่ต้องพูดกันดีเชิญเวลาเราอยู่ซีแอตเทิลหลวงพ่อเคยบอกผมว่าหลวงพ่อก็ไม่รู้จักตัวเองเป็นอะไรนั่นแหละเรื่องต้นไม่รู้เป็นอะไรนั่นแหละรู้อย่างนั้นแหละนั่นก็รู้คือรู้ว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรนั่นรู้ละไม่เข้าใจนี่จิตมันวิ่งไปตามหลายปีมันไม่รู้จัก He said it's not much to understand enlightenment. He said like take a banana and stick it in your mouth and you know what it tastes like. I guess he's saying, that's the only way you can know anything. That's he said that's a simile, and then it goes on and on to knowing one level after the next until he said there's just nothing, no concerns. You just sit there and enjoy yourself. But when he was saying that, it's a simile. I also thought there are stories about people in ancient China and Japan who became enlightened just by looking at plum blossoms or something like that when their minds were ripe. So maybe if stick a banana in it. And then I reminded him that he had said to me a couple of weeks ago that he didn't know what he was. He was like a tree that didn't know what it was. อย่างคนอเมริกานี่นะไม่จะไปตามรู้ทุกคนมันหายากแต่เรามารู้คนเดียวเท่านี้ก็รู้หมดเนี่ยผู้หญิงก็รู้คนเดียวแต่ผู้หญิงผู้ชายก็รู้คนหมดแล้วนะมีผู้หญิงผู้ชายมีคนหมดแล้วมันก็ง่ายขึ้นถ้าเราจะไปตามดูทุกคนโหยไว้นะแล้วก็คนทุกคนนี่ก็เป็นเกิดเบื้องต้นแต่ทำกลางดับที่สุดเหมือนกันทั้งนั้นถ้าเรารู้จักคนเดียวแล้วก็รู้จักคนในโลกนี่ไม่ต้องตามไปหาก็ได้นี่ปัญหาที่ธรรมะที่เราจะต้องปฏิบัติอันนี้เราสงสัยที่นี่เราก็สงสัยเหมือนกันสงสัยในที่ไม่สงสัยที่นี่มันเป็นที่ปฏิบัติลำบากซะหน่อยเนี่ยมันหลายครูหลายอาจารย์เกินไปถ้าคนฉลาดก็ไม่เป็นอะไร
มันจะเอาผลไม้กี่พันมารวมกันก็ได้ถ้าเราไม่รู้จักถ้าเรารู้จักเราไปหยิบอันนั้นก็ได้แอปเปิ้ลนั้นจริงได้ถ้าคนไม่รู้จักเราไม่รู้ว่าจะเอาอะไรเลยวุ่นเนี่ยอันนี้เป็นเหตุให้สับสนวุ่นวายเป็นเหตุให้ความสงสัยเกิดขึ้นมากว่าจะเอาอะไรอย่างวันนี้เราจะอย่างเราจะนั่งอยู่นี่ก็วันนี้นั่งอยู่นี่ให้ต้องกลับบ้านนะคิดบ่ายๆกลับบ้านดีกว่ามั้งนะคิดอีกหนึ่งไม่ต้องกลับนะพรุ่งนี้ต้องกลับอย่างเงี้ยนั่งไปอีกคิดหนึ่งถึงพรุ่งนี้มาก็พรุ่งนี้ก็ยังไม่กลับวะต่อไปถึงจะกลับนั่งอีกพันกลับวันนี้ละเตรียมตัวจะกลับคิดมันยังไม่กลับนะพวกนี้ถึงกลับเนี่ยคนนั้นไม่ได้ไปที่ไหนเลยมันเลยวุ่นอยู่ตอนนี้เนี่ยก็เลยเป็นวิธีจิตช้าจะเอาอะไรก็เป็นคนที่ไม่แน่นอนนะในภาษาเมืองไทยจับปลาสองมือหมดแล้วไม่ได้ทำงานแล้วมีปลาสองมือจะทำงานไม่ได้ทำมีแต่ปลาสองตัวเท่านั้นไม่ได้ไม่เนี่ยปลามากๆก็ไม่ได้ในแต่ปลาสองมือเท่านั้นจับเท่านี้นะก็ดีนี่ท่านมันจับปลาสองมือนะขาดงานหมดอันนี้กระบวนการแต่ว่าให้มีปัญญาอาจารย์มากก็ดีแก่คนที่มีปัญญาเราจะไปชิมมันนั่นจะไปชิมมันนี่ไปชิมเยอะก็เป็นบางใช่ไหมบางอยู่มันกระพงกันนะมันลองชิมมันไปชิมตัวนั้นไปชิมตัวนี้อยู่งั้นเนี่ยสงสัยไม่แน่ใจจะเอากระเซ็นนึกว่าแน่ใจเอาเทระบาทไม่แน่ใจเอาที่เบียดไม่แน่ใจอะไรได้ตายอยู่ที่สงสัยมันจะไปที่ไหนนะอย่างคนจะไปตรงนู้นก่อนว่าจะไปวันนี้ถึงพรุ่งนี้เถอะไปถึงพรุ่งนี้หรือนี่ทั้งไปถึงพรุ่งนี้ไปวันนี้เนี่ยคิดวันนี้ก่อนไปคนมันตายอยู่มันจะไปที่ไหนนี่น่าสนใจหน้ามุ่งการปฏิบัติเราปฏิบัติให้มันเนี่ยแต่เราไม่ได้ห้ามเราใครจะมาสอนเราให้รับฟังไม่ให้เข้าใจว่าเรานี่ถูกแล้วไม่เข้าใจอย่างนั้นเราต้องรู้ว่าการปฏิบัติในมุ่งอะไรทำอย่างไรถึงทางตรงไหมให้รู้จักอย่างนี้ตอนนี้ก่อนไม่หลงการปฏิบัติในพุทธศาสนาเนี่ยไม่หลงผิดใครจะมาพูดอะไรก็ไม่หลงผิดไม่หลงผิดกับใครทั้งนั้นรู้ทางแล้วอย่างที่เราจับนี่ว่าร้อนใครว่าโอ้อันนี้มันเย็นเราก็รู้จักเย็นใครเขาว่าไปที่เรามันร้อนของมันร้อนเขาว่ามันเย็นนั่นว่าไปเนี่ยเราก็ใจสบายเรามันร้อนนี่จะทำไงอย่างนี้ให้รู้อย่างนี้ซะก็หมดปัญหาแล้วปัญหานี่ถ้านั้นปัญหามันจะทำปัญหานี้ต้องเป็นอย่างนี้คือไม่รู้ความจริงมันหมดปัญหาไม่ได้คือคุณนั้นว่าการแต่งหนังสือการเขียนหนังสือก็ไม่ควรทุรนทุรายนะคือมุ่งที่จะต้องปฏิบัติไปเท่านั้นแหละแต่อีกคนหนึ่งว่าอย่างนั้นมันจะมีใครมุ่งกี่คนล่ะแล้วก็คนเขียนหนังสือกระจายไปโน่นก็ดูดีกว่าถูกทั้งสองคนนั่นแหละคนที่เขียนหนังสือที่ถูกต้องก็นั่นก็ถูกไอ้คนที่มุ่งปฏิบัติวันนี้ก็ถูกแต่ว่าให้ทำตามหน้าที่ของเราซะไอ้คนที่เขียนหนังสือก็เขียนไปอย่าไปมุ่งความเห็นคนนี้ไอ้ความเห็นคนนี้ก็อย่าไปมุ่งความเห็นคนนั้นก็ปล่อยไปได้นะถ้ามันถูกแล้วก็ไม่มีอะไรนี่มันก็ดีท่านมาทำเหมือนฉันก็ให้ทำเหมือนท่านไม่ได้ทำอะไรที่ตายอยู่นี่ไม่ได้ไปที่ไหนต้องรู้จักอย่างนี้เราก็เหมือนกันผ่านกันไปในที่สิ่งที่มันไม่เคยไปเรารู้จักเหมือนกันอะไรควรไม่ควรเรารู้แล้วใครจะพูดใครจะทำก็ช่างเถอะเราก็รู้จักว่าเขาทำอย่างนั้นมีหลักพุทธศาสนาไม่ลืมตัวรู้ตามความจริงอย่างนี้ไม่หลงไหลไปทางไหนจะเป็นใครก็เหมือนกันต้องรู้จักอย่างนั้นปัญหานี้ถึงจะหมดไปอย่างนี้ก็ทำอยู่อย่างนี้คนก็ทำที่กำลังทำมาทีสองทีก็กำลังไม่รู้เรื่องเช่นว่าเราเดินมาอย่างนี้ไม่ค่อยสบายใจมาถึงพอหยุดคนก็หยุดเฉยๆดูอะไรมันวุ่นนะให้หยุดทำไมไม่รู้จักมันเดือดร้อนหยุดทำอะไรก็ไม่รู้เรื่องปัญหาก็มากขึ้นมาวุ่นหยุดเฉยๆนี่ที่นี่ที่เราเทศน์ให้ฟังนี่ก็เรียกว่าที่ว่าหยุดเพราะก็ให้ความเห็นมันระบายไปอย่าเข้ากันน้ำอย่างไงนะถ้าปิดคุบน้ำมันท่วมเขื่อนมันพังเห็นไหมจะต้องหาท่าน้ำออกไประบายนี่คือมันกันฉันถ้าไปหยุดเฉยๆไม่ได้ความมีพังหมดนี่ตายนี่มันเรื่องทั้งเท่านี้แหละ
แต่เรารู้เรื่องของมันเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากปัญหานี่ก็มีแต่ก็จะให้หมดปัญหาไม่หมดนะถ้าไม่รู้ตามความจริงปัญหาไม่หมดปัญหาที่จะหมดด้วยตนเองอ่านหนังสือแล้วก็มารู้ตรงนี้มาจบตรงนี้ใครกับครูอาจารย์สอนแล้วก็มาจบตรงนี้ให้เข้าใจอย่างนั้นจะหายสงสัยเพราะการไปหาถามคนนี่ไม่มีเมื่อหายจะไปนั่งไปเรียวเดี๋ยวก็เกิดขึ้นอีกแล้วเห็นไหมเหมือนต่อมาเนี่ยตัดต้นมาตอมันฟังอยู่หนึ่งไหมอีกแล้วดูรอบนี้เอาเกิดขึ้นมาอีกแล้วตัดอีกแล้วแล้วเคยเอารถเตือนมาดันมันขึ้นแล้วเสร็จตรงนี้นี่ปัญญามันรู้ความจริงนั่นแหละยอมมันนั่นแหละ Paul told you that the work that hit a bulldozer. Save your own wisdom. ในเมืองอเมริกาเขาเอารถเตือนมาจากไหนแล้วก็หามาอย่างนั้นหามาเอาธรรมะให้ดีมาทำเตอร์มันดินี่ที่ถ้าเราสนใจฉลาดก็มันต้องทำนะ In America here, where do they get their bulldozers? He said, "Is that where you find them? That's where you got to find your dharma to use your own wisdom." ปัญญาวุฒิอาวุธคือปัญญาธรรมาวุธอาวุธคือธรรมะนั่นเนี่ยเป็นอาวุธใดเหมือนกันนี่ไม่รู้ไปหาโดนตึกเตื้อที่ไหนจนปัญญาอาวุธก็บางทีข่าวจะคล้องด้วยไม่คือก็เป็นบ้าอาวุธธรรมะมันฆ่าตัวเองน่ะดี He's talking about Panya Avuta and Dhamma Avuta. Avuta is like the weapon or the sword of wisdom and the sword of the Dharma. And that's the sword that you have to pick up and to use. And Paul told him that he said that he's afraid, you wouldn't... There was something before that he said. And I said, maybe sometimes with a sharp weapon you just end up killing yourself. And he said that's if it's the weapon of Dharma, the weapon of wisdom, he says, then that's good. You can kill yourself with those. ฆ่าตัวเองในมันดีอันนี้มันมีตัวมีตนอยู่เนี่ยมันลำบากฆ่าตัวตนได้ก็เป็นอนัตตาเท่านั้นแหละเป็นธรรมาวุธเนี่ยธรรมะอะไรท่านจึงให้เอาชนะตัวเองไม่ชนะคนอื่นถ้าชนะตัวเองแล้วคนอื่นจะชนะไปทั้งหมดในโลกเรียกว่าธรรมาวุธฆ่าตัวเองถ้าไม่มีตัวมีตนอยู่มันก็ร้องไห้อยู่อย่างนี้นะสงสัยตลอดเวลานี่ปีนี้ก็สงสัยไม่หมดปีหน้าก็สงสัยยังมีไม่หมดเลยนี่เพราะมันมีตัวมีตนนี่ถ้าพิจารณามันหมดตัวหมดตนแล้วมันก็เป็นธรรมาวุธชนะตัวเองไม่ Taking the weapon of Dharma to kill yourself, to completely destroy yourself. And when you do destroy yourself, that you'll know what anatta, what not self is, and that everything and all problems, all creations, all everything will be ended. But as long as you refuse to take that step and to conquer yourself with the sword and of Dharma, that you have to continue wallowing around in self and suffering accordingly. And the tears keep on flowing.